วยเลยครับบ้านบรรยากาศดีร่มรื่นเลยฮะวันนี้ก็ได้มาที่บ้านหลังนี้นะฮะดีเรสซิเดนต์นะครับก็มีโดมเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็เดี่ยวเป็นสถาปนิกนะครับถามโดมก่อนว่าตอนแรกนี่ได้ที่ดินมาได้ยังไงฮะแล้วก็ตอนที่มาเห็นครั้งแรกเนี่ยจินตนาการว่ายังไงบ้างบริบทโดยรอบเป็นยังไงบ้างฮะมันก็เป็นที่รกร้างเลยนะก็มีต้นไม้เก่าอยู่ต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ประมาณ 3-4 ต้นมีคนมีขยะอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยมันเหมือนทิ้งมานานละแล้วคราวนี้เหมือนกับทางคุณพ่อผมเขารู้จักกับเจ้าของ 8-9 ปีแล้วอ่ะก็เลยซื้อเหมือนกับเฮ้ยมันมีที่ดินอยู่ผืนนึงเนี่ยประมาณไร่นึงเนี่ยตอนนั้นซื้อยังไม่ได้คิดอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วโดยชีวิตอะครับอยู่ในเมืองบ้านที่อยู่อ่ะอยู่แถวงามวงวานแต่ก่อนหน้าก็คืออยู่คอนโดใช่ครับใช่ผมพอแต่งงานผมก็เลยไปอยู่คอนโดซื้อเก็บไว้ก่อนตอนนั้นอ่ะก็เห็นที่มันสวยดีมีถนน2ด้านแล้วก็ชอบตรงที่ว่ามันเงียบเป็นเนเบอร์ฮูดแบบเก่าอ่ะแล้วก็มุมนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีอาคารสูงเท่าไหร่นะใช่ครับใช่ทางมุมมองเปิดโล่งเลยใช่ครับใช่แล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่โดมบอกแสดงว่าอันนี้ก็เหมือนเป็นบ้านหลังแรกที่มันจะตอบโจทย์ต่อความต้องการของเราจริงๆแล้วแหละว่าอยากจะได้บ้านแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับใช่ตอนแรกที่บอกเดี่ยวนี่คือบีบไปว่ายังไงบ้างฮะผมบีบเป็นเหมือนนี่เขาเรียกเลยนะภาษาอะไรเขาเรียกเพนพอยต์ใช่ไหมของชีวิตอ่ะว่าแบบเราแม่งอยู่คอนโดใช่ไหมเราอยู่แถวเอกมัยอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กเรานึกว่าเราชอบแถวนั้นอะไรเงี้ยพอเราอายุมากอยู่ไม่ได้แล้วว่ะคือแบบคนแม่งเยอะมากอะไรเงี้ยเสียงแม่งดังมากรถแม่งก็ติดอะไรเงี้ยผมคิดว่าแต่ละคนก็มีความชอบต่างกันนะเราไม่ได้ไปว่ามันต้องบอกว่าใช่บางคนเขาใช่ผมไม่แต่ว่าเอาเป็นว่ามันไม่ตอบความรู้สึกผมแล้วกันก็เลยคิดว่าการออกมาอยู่นอกเมืองอะครับเป็นเรื่องดีแล้วก็การที่มันมีต้นไม้แล้วมีความเงียบแล้วก็มันมีสเปซให้เหมือนมีความโล่งอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่าจะเหมาะกับช่วงชีวิตเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับและอีกอย่างผมก็ต้องพาคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยบังเอิญผมเป็นลูกคนเดียวผมคล้ายๆกับมันไม่มีคนดูแลพ่อแม่ผมเนี่ยผมก็หลักก็คือผมต้องเอาพ่อแม่ผมเนี่ยอันนี้เป็นคีย์เลยต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วตอนที่เดี๋ยวมาเห็นที่รู้สึกยังไงบ้างกับโดยรอบคือเฮ้ยแปลงที่ดินมันใหญ่เหมือนกันมันใหญ่เหมือนกันเมื่อเทียบกับ requirement ที่เขาต้องการคือเหลือพื้นที่โดยรอบเยอะเลยด้วยความที่แบบเวลาที่เราดีไซน์บ้านที่อยู่ในตัวเมืองอ่ะที่มันแบบคอนเทกต์เยอะๆมันก็จะแบบโอเควางต้องมาว่าตรงเนี้ยอะไรเงี้ยแต่พอนี่แบบวางบ้านตรงไหนของที่ดินดีตอนนั้นก็เลยทำมา3แบบเพราะเรายังไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านแบบอยากจะวางบ้านยังไงอยากจะใช้ประโยชน์จากที่ดินยังไงเพราะมันใหญ่ใช่ไหมวางตรงกลางวางเฉียงหรือวางชิดริมเพื่อแบบเหลือที่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในตอน study design อ่ะมันก็เราก็เรียกว่าทำความรู้จักเจ้าของบ้านไปในตัวค่อยๆเรียนรู้เรียกว่าบุคลิกของเขาลักษณะนิสัยของเขาความชอบอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าคือเราก็รู้จักผ่านเพื่อนกันมาแต่ว่ายังไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเลยไม่รู้ว่าจริงๆนิสัยเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นอ่ะคือ perception เราก็แบบเฮ้ยคุณโดมเป็นผู้กำกับเว้ยแล้วแบบดูเหมือนแบบมีเพื่อนเยอะมีอะไรอย่างเงี้ยคือต้องแบบชอบอาคารที่แบบว่าเฮ้ยหวือหวาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเปรี้ยวๆแบบว่าแรงๆอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นเราก็เลยแบบงั้นลองใน3 position ของอาคารเนี่ยลอง study เรื่องของ character ของบ้านไปในตัวก็คือมีที่ฟอร์มจัดมาให้เหมือนกันใช่คือแบบจากแบบแรกเลยนะแบบว่าเฮ้ยแรงๆเลยฟอร์มแรงๆแบบ sculpture เลยแบบว่าไม่เคยมีที่ไหนในกรุงเทพมาก่อนอะไรเงี้ยแรงสุดแล้วก็แบบโอเคทวิกนิดนึงพื้นที่เปิดเยอะๆกับอีกแบบนึงเป็นดีกรีที่แบบสบายเรียบง่ายสุดsimple สุดแล้วก็ไปคุยกันปรากฏว่าเลือกแบบที่เรียบง่ายสุดไว้เซอร์ไพรส์เราคือแบบตอนแรกก็นึกว่าจะเฮ้ยจะเอาแรงๆเปรี้ยวๆแต่เฮ้ยกลับกลายเป็นว่าเขาดันเลือกแบบที่มัน simple ที่สุดที่เรานำเสนออะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นที่โดมเห็นแต่ละออปชันแล้วรู้สึกยังไงแล้วทำไมสุดท้ายถึงเลือกอันที่เรียบง่ายสุดซึ่งจริงๆต้องบอกทุกคนว่าโดมเองก็มีโจทย์อย่างหนึ่งว่าอยากได้บ้านชั้นเดียวด้วยใช่ครับทั้งที่จริงๆพื้นที่มันใหญ่มากจะทำหลายชั้นเผื่อไว้อนาคตก็ได้อยากรู้2อย่างนี้ว่าทำไมถึงคือเราก็คิดแล้วแหละว่าครอบครัวเราอ่ะมันมี4คนอ่ะคือผมไม่ได้มีลูกอย่างเงี้ย
ผมกับภรรยาผมแล้วก็พ่อแม่มี4 คนเองแล้วพ่อแม่ก็แก่ละรู้สึกนะแล้วก็คิดถึงอนาคตอ่ะสัก10 ปีอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย2คือเราก็รู้สึกว่าก่อนหน้ามามีบ้านเนี่ยมันอยู่คอนโดมันอยู่ตึกแล้วอ่ะเนาะอันนี้มันก็เหมือนกับเราต้องการอะไรที่มันเป็นแนวราบๆอ่ะแล้วก็อยู่กับแผ่ออกใช่ครับมองที่มันเป็นแบบแนวแบนอ่ะเราไม่ได้อยากมีอาคารอะไรใหญ่โตมากอะไรเงี้ยครับเพราะผมว่าเวลามันใหญ่มันก็มาพร้อมกับผมว่าการ maintenance การดูแลอะไรอ่ะเกินกำลังเราผมว่าทั้งในแง่ผมว่ากำลังไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะเวลาเนาะอะไรหลายๆอย่างอ่ะเอาที่แบบพอดีดูแลรักษาง่ายมันใช่ครับใช่คือถ้าในแง่บ้านนะผมว่าความเรียบง่ายของผมคือผมชอบไอวัสดุที่มันเป็นธรรมชาติและมาหาวิธีใช้เนาะมากกว่าอะไรเงี้ยครับภาพที่อยากเห็นความรู้สึกที่อยากเห็นนะครับมันคือเหมือนแบบเส้นสายของต้นไม้ที่มันมั่วๆแล้วก็มีบ้านของเราที่มันแบบเป็นเส้นตรงอ่ะตั้งอยู่ใช่แต่ต้องเนียบนะคือหมายถึงว่าเนียบแต่ว่าบนความเนียบที่มันไม่เห็นว่าเราตั้งใจเนียบอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วตอนที่เดี่ยวทำสุดท้ายพอรู้แล้วว่าออปชันที่เป็นแบบเรียบๆออปชันนั้นคือตำแหน่งของบ้านมันเป็นยังไงส่งผลต่อเรื่องของทิศแดดลมอะไรยังไงบ้างฮะคือมันก็โชคดีด้วยที่ว่าไซส์เรามันมีความลึกนอกจากหน้ากว้างมีความลึกที่เราเล่นได้ทีนี้ตัวบ้านที่เราลองศึกษาว่าจะชิดมุมนั้นมุมนี้ดีเนี่ยเราก็พบว่าเฮ้ยบ้านที่อยู่ตำแหน่งตรงกลางตรงเนี้ยเจ้าของบ้านเขาแฮปปี้เนื่องจากว่ามันมีพาร์ทที่มันเป็นด้านหน้าที่มันทิ้งระยะพอสมควรในการที่แบบเข้าถึงบ้านมี approach มันจะมีระยะเพียงพอที่เขาได้แบบ appreciate ต้นไม้เห็นหน้าบ้านของเขาอยู่ด้านหลังต้นไม้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มีมุมด้านหลังเขามีอีก activity หนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นด้านหลังได้เงี้ยนั่นก็อันนี้คือว่าแบ่ง2โซนนี่มันก็เรียกว่าตอบโจทย์กับที่เขาอยากจะวางไว้อะไรประมาณนี้ทีนี้ถ้าให้พูดเรื่องฟอร์มของตัวบ้านก็จะเห็นว่ามันก็มีความเรียบง่ายนะแต่ว่าจะมีส่วนหนึ่งที่มันเป็นปล่องขึ้นมาถ้าให้เดี๋ยวพูดจากแปลนก็ได้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นแมสยังไงครับโอเคคือตัวบ้านมันเป็นที่เห็นเป็นยาวๆเนี่ยก็คือเป็นตัว L 1ตัวก็คือปีกด้านหน้าแล้วก็ปีกด้านหลังแล้วก็ตัว L อีกตัวนึงก็คือด้านที่มันคือเหมือนเป็น2 L เนี่ยอินเทอร์ล็อกกันอย่างนี้พออินเทอร์ล็อกกันก็มีคอร์ดมีอะไรต่างๆเกิดขึ้นด้วยแมสที่มันอินเทอร์ล็อกกันก็แปลงก็เป็นซิมเปิลแค่นี้เลยปีกนึงก็คือ living กับback of house ปีกนึงก็เป็นส่วน private ที่มันอยู่ขนานกันแบบนี้ให้เดี๋ยวเล่าถึง exterior design ครับว่ามีการออกแบบมายังไงบ้างจริงๆโดยรวมก็จะเห็นว่าเป็นอาคารสีขาวนะแต่มันจะมีจุดที่น่าสนใจก็คือผนังหินตรงนี้ครับก็หลังจากที่เราคุยเรื่องฟังก์ชันความต้องการแล้วก็ space planning อะไรพอลงตัวแล้วเนี่ยทางเคกโดมเขาก็ไปทำการบ้านมาว่าเขาก็อยากจะสื่อสารแล้วว่าเขาชอบบ้านประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีรูปที่เขา select มาประมาณนึงในแต่ละรูปมันมีจุดร่วมกันก็คือว่าผนังหินมันมีผนังหินบางอย่างที่แบบสีน้ำตาลบ้างสีดำบ้างอย่างเงี้ยแต่ทุกอันแม่งมีผนังหินหมดเลยเว้ยชอบหินกับสีขาวกับผนังหินต้องชอบ2อย่างนี้แน่เลยผนังขาวกับหินอะไรเงี้ยเราก็เลยไปดูว่าผนังหินแบบไหนดีก็ไปเจออันนี้แหละก็หินภูเขาเนี่ยทั่วไปที่เขาแบบใช้ทำสันกำแพงสันเขื่อนอะไรเงี้ยก็ข้อดีก็คือมันก็คือของในประเทศที่มันมีอยู่แล้วแล้วก็ราคาไม่สูงนักอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็มีโทนสี variation ที่เราเลือกได้พอประมาณนี้ครับก็จะเป็นแบบขาวเทาดำจะติดวอลไหมติดเทาไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันก็เป็นวัสดุที่ manage ได้ไม่ยากนักอะไรเงี้ยครับซึ่งวิธีการทำผนังหินถ้าเกิดว่าให้ลงดีเทลนิดนึงอันนี้คือมันต้องเอาหินมาตัดใช่ก็ทีละก้อนนะใช่ก็ตัดด้วยมือนี่แหละเขาก็เอาหินมากองตรงนี้แล้วก็แล้วก็วางทีละชิ้นอะไรอย่างเงี้ยดูเล็งซึ่งคุณโดมก็จะแบบว่าให้ความสำคัญมากนะก็จะมาดูเฮ้ยอันนี้มันยังแรนดอมไม่พอเริ่มใหม่แม่งชอบละเอียดกับเรื่องให้เป็นเรื่องนี้ใช่แต่มันสำคัญไงมันคืออารมณ์อันนี้คือดูทุกผนังเลยแล้วไม่ได้มีแค่ผนังนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปด้านในจะเห็นเลยใช่คือมันก็แบบเราก็อยากให้มันมีสะท้อนคาแรคเตอร์ตรงนั้นจริงๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใน process ตรงนี้คือคุณโดมก็จะค่อนข้าง involve พอสมควรเหมือนกันว่าเฮ้ยอันนี้มันใช่หรือยังอารมณ์อย่างเงี้ยครับเหมือนถ้าเราชอบต้นไม้เราชอบหิน
เราก็ทำให้มันสวยอย่างที่เราชอบพอเรามองมันเราก็มีความสุขอะไรเงี้ยแฮปปี้อะไรเงี้ยทีเนี้ยไอตัวฟังก์ชันที่คุยเมื่อกี้ใช่ไหมนอกจากว่ามันจะมีเรื่องฟังก์ชันเรื่องอารมณ์เนี่ยจริงๆมันก็ช่วยเรื่องprivacy ด้วยนะฮะแล้วก็ทีนี้ไอตัวที่ position ที่เราวางเนี่ยคือเราก็เรียกว่าอยากจะสร้างความกำกวมของพื้นที่นะว่าอย่างดูจากข้างนอกเนี่ยมันมีอะไรอยู่ตรงนี้ซ่อนอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเดินเข้าตรงนี้ได้ไหมนะหรือยังไงแต่ก็มีความไม่กล้านิดนึงเพราะมันก็ดูมีความเหมือนจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วอะไรอันนี้ในมุมมองของคนนอกนะครับแล้วก็ไอ้ผนังตรงนี้มันก็จะเลื้อยไปอีกฝั่งนึงอะไรเงี้ยซึ่งเวลาที่เราเข้าไปอยู่ในสเปซตรงนั้นน่ะมันก็จะมีความรู้สึกว่าตกลงเราอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในบ้านวะมันเป็นส่วนตัวแต่มันก็เป็น outdoor นะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเล่นกับสเปซตรงนี้ในความเรียบง่ายที่มันมีอยู่นะฮะครับแต่อย่างมุมนี้อย่างหนึ่งที่ชอบก็คือพอเป็นผนังหินที่อาจจะมีความแข็งหน่อยแล้วก็มีความซอฟของหลิวมันมาด้วยนะต้นหลิวครับทาง landscape เราเนี่ยเขาก็แนะนำมาซึ่งมันก็ได้เอฟเฟกต์ตรงนี้ค่อนข้างดีทีนี้ไหนพูดเรื่อง landscape แล้วให้เดี๋ยวเล่าให้ฟังถึงทางเข้าถนนที่โรยหินกรวดแล้วก็รูปแบบของต้นไม้รวมถึงจะเห็นว่าลักษณะของเส้นนำสายตาเนี่ยนะมันก็มีความโค้งมีแบบด้านนึงตรงด้านนึงโค้งครับตอนนั้นที่เราเวิร์กกับอาร์ตนะทางเบอร์มิวดาอาร์ตเขาก็ค่อนข้างเรียกว่า recommend ว่าควรที่จะเก็บต้นไม้เดิมไว้เพราะว่ามันก็สวยของมันอยู่แล้วแล้วก็มันไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆจะได้ต้นไม้พวกนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็จะมีต้นด้านหน้าที่อยู่ริมถนนเนี่ยนะฮะพวกหนึ่งแล้วก็ต้นมะขามตรงนี้แล้วก็ต้นสักที่อยู่ด้านข้างบ้านตรงด้านหน้าที่มันจะมีต้นตรงนี้ตอนแรกเราก็เล็งมุมด้านนั้นต้นคู่นั้นที่จะเป็นทางเข้าถ้าประตูจะอยู่มุมนั้นใช่ไหมตรงนั้นเราบอกเนี่ยเข้าบ้านต้องเข้ามุมเนี้ยเราเล็งในแปลนอ่ะเล็งใน drawing อ่ะมันต้องเข้าตรงนี้แหละคือขับตรงเข้ามาที่จอดเลยเข้ามาที่จอดรถแล้วตัวนี้แบบเจอสวนสวยๆนะแล้วพอมาเล็งหน้างานกันกับคุณโดมจริงๆมันไม่ใช่เลยมันต้องเข้าตรงนี้เป็นกลับกลายเป็นว่าระหว่าง2ต้นนี้แทนอะไรเงี้ยเพื่อให้ว่ามันมีระยะที่เจ้าของบ้านอ่ะเขารู้สึก comfortable ในการแบบค่อยๆหักเลี้ยวรถเข้ามามีวงเลี้ยวเพียงพอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บเจอตัวบ้านก่อนแล้วไอ้ตรงถนนรอยกรวดเนี่ยมันก็จะนำสายตาเราเข้ามามาหาตัวบ้านตรงนี้ก่อนนะมีต้นจามจุรีตรงนี้เป็น foreground นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะลีดสายตาเราไปสู่ที่จอดรถนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าเราก็เวิร์กกับต้นไม้จริงที่มันมีเพราะว่าใช่เพราะว่าตอนแรกที่ปลูกต้นไม้อะก็คือเราปลูกตามแนวนี้เลยครับเราไม่รู้จะทำว่าบ้านมันเพราะตอนนั้นยังไม่ได้คิดสร้างบ้านใช่ไหมมันก็จะปลูกคล้ายๆเท่าๆกันอ่ะเท่าๆเลยตอนนี้โจทย์คือไม่อยากตัดคือน่าจะต้องเก็บไว้อย่างเงี้ยมันก็จะต้องแบบเนอะเหมือนหารูว่ารูไหนระหว่างที่รถแม่งเข้าได้วะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเสียดายโอ้โหปลูกไว้เป็น10 ปีแล้วก็อย่างวิธีการที่โรยหินกรวดเนี่ยจริงๆพอมาทำจริงแล้วมันมีปัญหาหรือมีอะไรที่แบบสามารถแชร์ได้ไหมครับหรือจริงๆข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยอันนี้เผื่อเป็นไอเดียให้คนเพราะว่าจริงๆก็ถือว่าไม่ค่อยเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจมูดของบ้านที่เราคุยกันมาเนี่ยคือเราก็อยากได้บ้านที่มันอารมณ์ธรรมชาติแหละเพราะฉะนั้นนี่ approach การเข้าบ้านเนี่ยมันก็ต้องให้มันรู้สึกธรรมชาติคือเราไม่อยากจะแบบเรียกว่าลาดยางเข้ามาเหมือนแบบบ้านในเมืองที่แบบโอ้ถนนเนียบๆอะไรเงี้ยคอนกรีตหรืออะไรซึ่งอันนั้นน่ะมันก็ทำได้นะแต่ว่ามันคอสมันก็เยอะเพราะว่ามันจะต้องแบบทำโครงสร้างทำปูนทำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นคอสมหาศาลนะที่จะลงไปทีเนี้ยเราก็เลยกลับมาที่ตัวดีไซน์ที่เป็นกรวดซึ่งจะต้องมีตัวที่เราเรียกว่าเป็นอะไรพลาสติกเซลล์ที่อยู่ข้างล่างเป็นตัวยึดกรวดให้อยู่ด้วยกันแล้วก็เพื่อให้เรียกว่าถนนมันคงรูปอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่รถวิ่งผ่านเนี่ยมันก็สามารถวิ่งได้อะไรเงี้ยเราก็ลองผิดลองถูกกันตอนแรกจนกระทั่งว่าโอเคเฮ้ยเราต้องใช้ระบบนี้แหละเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันสามารถซึมผ่านลงไปในชั้นดินได้โดยที่แบบไม่ใช่ว่าน้ำตุ้มลงมาแล้วโอ้ไหลนองไปข้างนอกถนนสาธารณะอะไรเงี้ยคือมันก็ช่วยเรื่องตรงนี้ด้วยที่มันแอบซอร์บเรื่องของน้ำฝนเรื่องของอะไรต่างๆซึ่งจริงอันนี้เป็นหนึ่งในแง่คิดที่ดีเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละบ้านเองถ้าเกิดเรามีพื้นที่ในการช่วยซับน้ำให้ก่อนอะไรเงี้ยก่อนที่จะไหลออกจากส่วนกลางอะไรอย่างเงี้ยครับคือรู้สึกชอบเสียงยางรถยนต์อ่ะที่มันบดไปกับหินอ่ะเหมือนในหนังอ่ะวันดูหนังคือมันมาจากไอ้ความเล็กๆน้อยๆเงี้ยครับแล้วเท็กเจอร์อะไรเล็กๆอะไรเงี้ยผมว่าความเรียบง่ายของผมคือผมชอบไอ้วัสดุที่มัน
เป็นธรรมชาติหรือมันแล้วมาหาวิธีใช้เนาะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมีอยู่จุดนึงที่น่าสนใจก็คือเมื่อกี้พอเดี๋ยวพูดถึงต้นมะขามซึ่งถือว่าเป็นต้นที่จะเรียกว่าใหญ่สุดหน้าบ้านก็ได้นะครับแล้วก็เห็นโดมมีทำเป็นเหมือนแบบว่าศาลพระภูมิใช่ไหมครับแต่ว่าดีไซน์ก็แบบน่ารักเลยนะฮะประเด็นอ่ะผมว่าทุกบ้านอ่ะเวลาทำถ้าเชื่อนะมันจะต้องมีเขาตั้งศาลใช่ไหมแล้วเราหาศาลที่เราชอบแบบไม่ได้เลยทุกวันนี้ก็มีแบบโมเดิร์นแล้วนะยังไม่โดนอยู่ดิผมว่านะมันก็จะโมเดิร์นไปหน่อยไม่งั้นคือต้องดีไซน์เองใช่ก็ดีไซน์เองแล้วแต่เนี้ยอันนี้เขาทำเองนะคือตอนแรกก็คุยกันผมชอบอย่างนี้แต่ผมก็ยุ่งไงมันยุ่งมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาอีกทีเฮ้ยเสร็จแล้วแล้วสวยด้วยไว้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คิดออเองอะครับแล้วก็สร้างเป็นบ้านนกก็เนี่ยเป็นติดไปกับต้นไม้เลยแล้วอย่างดีไซน์ของบ้านนกนี่คือก็มีน้องทำขึ้นมามั่วๆเอาไม้สักอะไรมาลองทำดูอะไรนะเหมือนแบบตอบโมเดลขึ้นใช่บ้านเราแบนๆใช่ไหมก็มีแบนๆแล้วคิดรั่วๆแต่ว่าเฮ้ยผมว่าคนโบราณน่ะไม่น่าจะชอบบ้านแบนๆมีทั้งหมดใช่ผมว่าให้มีจั่วนิดนึงก็เลยมีจั่วตรงกลางก็เลยเอามาเป็นก็ไว้ตรงนั้นอะไรโอเคฮะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วนpantry แล้วก็ living นะครับแล้วก็จะเห็นว่าประตูบานเลื่อนฝั่งด้านนี้ก็คือเป็นฝั่งที่เมื่อกี้เรานั่งทางหน้าบ้านใช่เดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวพูดถึงตัวส่วนของโฟเย่นิดนึงแล้วก็จะเห็นว่ามันมีทางที่เป็นเซอร์วิสได้ด้วยใช่ไหมใช่คือโฟเย่มันก็เป็นจุดเรียกว่า transition แหละจากข้างนอกเข้ามาไอ้ตรงนั้นมันก็จะมีคอนโซลสำหรับแบบวางกุญแจรถวางอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่รองเท้าได้สะดวกก็เป็นมุมเล็กๆก่อนที่จะออกไปจากบ้านหรือเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็จะมีประตูที่แบบปิดซ่อนเพื่อไม่ให้คนรู้ว่ามันมีเซอร์วิสอยู่ข้างหลังนะเราทำเป็นดีไซน์ให้มันเรียบไปกับผนังแล้วถ้าผลักเข้าไปก็จะเป็นทางไปสู่ห้องครัวแล้วก็ห้องลอนดรีด้านหลังบ้านนะเมื่อกี้จะมีpowder room ด้วยใช่ไหมใช่ห้องน้ำแขกหรือห้องน้ำเจ้าของบ้านก็ได้สมมติแบบก็ควิกๆไม่ต้องเดินอ้อมก็ใช้งานได้ซึ่งเนื่องจากว่ามันอยู่กลางบ้านนะเราก็เรียกว่าเอาแสงธรรมชาติจากด้านบนเข้ามาช่วยก็ไม่ต้องแบบเปิดไฟตลอดอะไรเงี้ยทีนี้เมื่อเดินเข้ามานะเนื่องจากว่าเรามีครัวไทยตรงนู้นแหละที่แบบทำอาหารจริงจังอะไรเงี้ยตรงนี้ก็เรียกว่าก็เป็นแบบชีวิตประจำวันทั่วไปแหละนะง่ายๆก็มีเครื่องดื่มอะไรเงี้ยก็จะเป็นมุม pantry มุมบาร์แล้วก็มีตู้เย็นมีความโคซี่แล้วก็มีความไฮบริดประมาณนึงก็คือเป็นผนังฟีเจอร์วอลสวยๆมีสีพ็อปขึ้นมาหน่อยสีเขียวตัวเนี้ยนะตัวกระเบื้องแล้วก็ผนังไม้ที่มันเรียบเนียนไปหมดซึ่งฝั่งซ้ายนี่จะเป็นห้องเก็บของดูเนียนของซ่อนอยู่ข้างหลังซึ่งแบบมันก็ดูไม่ออกอะไรเงี้ยไอ้โต๊ะกินข้าวนี่ก็เรียกว่าเซตที่นั่งได้เยอะพอสมควรแหละแต่ถ้าไม่พอคือตัวไอแลนด์ตัวเนี้ยมันก็นั่งเพิ่มได้เอาสตูมาตั้งเพิ่มในกรณีนี้แบบมีใครมาที่บ้านแล้วมานั่งแฮงเอาท์กันอะไรเงี้ยคือตัวนี้มันก็ได้ฟังก์ชันตัวนั้นด้วยคือมันก็เราก็ไม่ได้อยากได้มูดของห้องกินข้าวที่แบบโหซูเปอร์แกรนด์ดิเนิ่งเทเบิลอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบโคซี่หน่อยนะฮะแล้วก็คือเราก็ชอบใช้หินตัวนี้หินแกรนิตที่มันเป็นผิวหยาบๆแบบนี้อันนี้ก็ความชอบส่วนตัวของเราด้วยเรารู้สึกว่ามันทนดีราคาไม่แพงอะไรเงี้ยตัวนี้นะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ไม้ตัวนี้ที่ทางเค้กกระโดมก็ไปเลือกมามีมาประกอบกันเก้าอี้ก็แม่งมั่วๆหน่อยอะไรเงี้ยแม่งสลับกันอะไรเงี้ยแต่นี้ก็มีความหลากหลายนะไม่ได้มีแบบเดียวกันหมดเลยใช่ครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเหมือนต้องเป็นไอคอนิกหรือเป็นดีไซน์ใช่ครับทั้งหมดใช่ผมก็ซื้อของแบรนด์ไทยเนี่ยที่คุณภาพดีๆผมว่าเดี๋ยวนี้ก็สวยเยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วราคาก็โอเคไม่ได้ว่า expect ว่าทุกตัวต้องเป็นแบบใช่ครับผมไม่ได้มีความคิดอะไรแบบ offset สิ่งนั้นขนาดนั้นนะเอาจริงๆก็เป็นแนวมั่วๆมากกว่าอะไรเงี้ยครับแต่ก็จะเห็นว่าอย่างการเลือกไม้ก็จะเป็นโทนสีแบบเข้มๆเยอะนะใช่ครับใช่อย่างพื้นที่ตรงนี้เองจะมีอย่างนึงที่น่าสนใจคือการที่มันสามารถเชื่อมสเปซไปยัง
หลังบ้านได้ด้วย แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยสองฝั่งของเราคือมันเป็นบานเลื่อนที่เปิดออกได้ ครับตอนนี้ก็เดินลึกเข้ามาส่วนของ living นะครับตรงนี้จุดที่เดี๋ยวบอกว่าเป็น double room ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ที่โดมบอกเลยว่าขอมุมนี้ให้เป็น double room แต่ว่ามันถูกลดสเกลลงมาใช่ไหมใช่คือตอนที่ study ตอนแรกคือเราก็คิดแบบสถาปนิกไงแมสอาคารต้องเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น double height นี่มันต้องแบบมาอย่างนี้นะเพื่อให้แมสมันชัดคือหมายถึงไปถึง dining เมื่อกี้ที่เรานั่งเลยอะไรเงี้ยก็ทำมาคุยกันเอ้ยมันไม่ใช่ใหญ่ไป ไม่ได้อยากได้โถงใหญ่อลังการขนาดนั้นก็อยากได้แค่นี้สบายๆแล้วโคซี่หน่อยเพราะนั้นเราก็ตัดออกไปเลยครึ่งนึงเหลือครึ่งเดียวซึ่งมันก็มีประโยชน์นะแบบไม่เปลืองแอร์มันก็เซฟแอร์ไปส่วนนึงอะไรเงี้ยแล้วก็มุมนี้จริงๆมันก็น่าจะสะท้อนไลฟ์สไตล์การทำงานหรือแบบว่าการใช้ชีวิตจริงๆโดมเป็นผู้กำกับแล้วก็เคเป็นครีเอทีฟโฆษณาใช่ครับจริงๆมุมทำงานเป็นยังไงแล้วก็มองว่ายังไงเพราะจำได้ว่าเดี๋ยวเคยโชว์ให้ดูว่ามุมนี้ค่อนข้างมีความชัดเจนประมาณนึงว่าอยากได้เป็นแบบเป็นบุ๊กเชลฟ์เป็นชั้นหนังสือแบบนี้เลยใช่ไหมครับก็มาที่ความซิมเปิลนะครับก็โดยพื้นฐานเวลาเราอยู่บ้านหรือทำงานมันก็คงเป็นเรื่องจริงๆเดี๋ยวนี้ก็มีคอมตัวนึงหรืออะไรเงี้ยถ้าทำหรือประชุมกันเล็กๆส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องของการอ่านหนังสืออะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ไม่ใช่งานด้วยนะผมว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องความชอบฟังเพลงนี่ฮะหมายถึงว่ามันก็เรามีชีวิตแค่เหมือนมีกิจกรรมที่ทำน้อยมากเลยก็จะประมาณนี้อะไรเงี้ยครับคืออย่างนี้ตอนที่เริ่มออกแบบคือเราก็แบบแหมเต๊กๆนะ บ้านเป็นพาวิเลียนไว้กระจกอะไรเงี้ยตัวนี้ก็เป็นกระจกนะแล้วแบบคุยกันเฮ้ยไม่ใช่เขาชอบอ่านหนังสือบ้านต้องมีหนังสือเว้ยหนังสือเยอะชอบหนังสือแบบมีกีตาร์มีอะไรอย่างเงี้ยมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงเฮ้ยเราเพิ่มฟังก์ชันดีกว่าก็เป็นตู้หนังสือที่เขาแบบเอาหนังสือคอลเลกชันของเขาเนี่ยมาใส่เข้าไปได้มีกีตาร์ส่วนตัวมีเครื่องเสียงอะไรที่แบบเป็นของใช้ส่วนตัวของเขาเนี่ยมาซึ่งไอ้ตรงนี้มันก็จะสร้างบรรยากาศความเป็นตัวตนของเขาขึ้นมาแล้วก็มีให้มันดูโคซี่นะดูเป็นบ้านขึ้นมาแทนที่จะเป็นแบบพาวิเลียนกระจกอะไรเงี้ยใช่ป่ะตอนนั้นตอนแรกโอ้โหแม่งทุกอย่างแม่งเคลียร์กิ้งเงียบอะไรเงี้ยแล้วมันก็ดันมีประโยชน์ด้วยมันสร้าง privacy จากข้างนอกด้วยนี่มันก็เป็นแบบกลายเป็นมุมส่วนตัวขึ้นมาในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีด้านนี้ที่เราเปิดได้ให้แบบให้เรารู้สึกว่าเรา connect เข้าหาธรรมชาติมุมนี้อะไรเงี้ยที่มันก็เป็นขอส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ยประมาณนี้จริงๆด้านนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันจะบอกว่ามันเป็นคอร์ดกลางก็ได้ตอนแรกที่เดี๋ยวบอกว่าเป็นตัว L มาใช่ไหมใช่ก็คือ L มาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จะเป็น L อีกตัวหนึ่งขนานไปใช่ซึ่งด้านหลังก็คือเป็นส่วน private ส่วนห้องนอนลึกๆเข้าไปตรงนั้นนะครับใช่ครับก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนเนี่ยครับทั้งหมดยาวครับแล้วก็คอร์ดกลางตรงนี้ก็คือส่วนที่เมื่อกี้เราเห็นต้นหลิวแพรมๆออกมาใช่ไหมใช่ครับใช่คือเราอยากจะสร้างสเปซที่มันสร้างความทรงจำของเขาว่าเวลาที่เขาแบบตื่นนอนออกมาเห็นสวนตรงนี้นั่งทำงานเห็นสวนนี้แล้วมันคืออยากให้เกิดความผูกพันกับบ้านกับฟังก์ชันที่เขาใช้ในชีวิตเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เหมือนเป็นเซ็นเตอร์ที่แบบมันเป็นคอร์ดที่ผมก็จินตนาการว่ามันจะสร้างความทรงจำในลักษณะอย่างนั้นที่เกิดเป็นส่วนตัวเกิดขึ้นอะไรเงี้ยในระยะยาวประมาณนี้นะครับอย่างส่วนกลางนี่ทำไมถึงเลือกเป็นต้นหลิวฮะตอนแรกเหมือนกันผมก็คิดแบบเต๊กๆไม่ได้มีต้นไม้หรอกจริงมีต้นไม้แบบใหญ่ๆปังๆต้นเดียวเลย sculpture form นี่ก็คุยกับไอ้อาร์ตเบอร์ไม่ได้ป่ะคืออาร์ตเขาก็กลับมาเสนอไอเดียตัวนี้ว่าให้เป็นต้นหลิวดีกว่าแล้วก็เป็นโรยกรวดตรงนี้ผมก็รู้สึกเซอร์ไพรส์กับไอเดียที่เขานำเสนอแล้วเฮ้ยหลิวนี่มันมีความซอฟต์แล้วก็มันให้ privacy ได้ด้วยแล้วก็มันส่วนหนึ่งที่แบบฟอร์มแล้วก็ใบไม้ที่มันค่อนข้างแบบพริ้วแล้วก็ละเอียดแล้วมันย้อยลงมาเนี่ยมันเกิดความดรามาติกอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมไม่ได้คาดคิดขึ้นมันสร้างบรรยากาศได้อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนตรงเนี้ยมันก็เหมือนเป็นเฟรมนะถ้าเรานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วมองย้อนมาครับตรงนี้มันจะเป็นเฟรมแล้วก็แดดดวงอาทิตย์เนี่ยมันขึ้นตรงนี้มันก็จะเป็นย้อนแสงของหลิวเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นพลายของหลิวอ่ะใช่มันจะมี movement ของเงาผมว่าก็สวยดี
มันทำงานในเชิงความรู้สึกอ่ะใช่แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะการที่เราให้ธรรมชาติหรือให้แสงแดดสายลมบางทีมันทำให้เกิดใช่เอฟเฟกต์เกิดอะไรแบบนี้มันก็เกิดความรู้สึกแต่ส่วนหนึ่งที่รู้สึกชอบตรงนี้ก็คือรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบเราเชื่อมโยงกับภายนอกได้ดีเลยอ่ะแล้วก็อย่างเมื่อกี้ตอนที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวเองก็สามารถมองทะลุไปจนถึงด้านหลังแล้วก็เห็นต้นไม้เป็นแบบหลายๆเลเยอร์อะไรเงี้ยซึ่งพื้นที่ตรงนี้เองจริงๆมันก็จะมีเป็นต่อกันก็คือเป็นเหมือนทางเดินคอริดอร์นะที่จะนำเข้าไปสู่ส่วนด้านหลัง private แล้วตรงนี้เราก็รู้สึกว่าอันนี้ส่วนตัวเองเลยรู้สึกว่ามันมีความเหมือนบ้านในต่างประเทศเหมือนกันนะที่เขาจะมีทางเดินแบบเนี้ยเป็นกระจก2ฝั่งเป็นอะไรเงี้ยยิ่งพอไปบวกกับผนังหินด้วยอะไรเงี้ยจริงๆตอนที่ดีไซน์ตรงนี้มันก็คือมีคิดยังไงบ้างเดี๋ยวคือด้วยฟอร์มอาคารที่มันทะเลาะกันอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อเราสร้างทางเชื่อมคืออยากจะให้มันเกิดอารมณ์ว่าคือเกิดความกำกวมว่าเดินอยู่ในสวนเปล่าวะอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในอะไรอารมณ์ประมาณนั้นเพราะนั้นเนี่ยเวลาเดินมันก็แบบเดินแล้วมันมีสวนขนาดข้างคือมันเหมือนเราผ่านธรรมชาติผ่านเอาท์ดอร์ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆลีดเราไปสู่พื้นที่ private ซึ่งมันก็จะเป็นแบบไอ้ตัวกำแพงหินตัวนี้ที่แบบเป็น transition ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ส่วน private ตรงนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอันนี้ก็คือเป็นความพิเศษของบ้านที่ไม่เหมือนกับแบบเวลาอยู่คอนโดหรืออะไรอย่างนี้ที่แบบคอริดอร์กับคอริดอร์อะไรอย่างเงี้ยนี่มันจะแบบเดินแล้วแบบมันยังมีความอินดอร์เอาท์ดอร์เชื่อมกันตลอดเวลาอะไรประมาณนี้แล้วอย่างการเป็นผู้กำกับนี่ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีโฮมเธียเตอร์หรือห้องดูหนังอะไรที่สามารถจะแบบละเอียดกับมันก็ไม่ได้จะต้องเป็นอะไรแบบนั้นนะไม่คือตอนแรกที่เราออกแบบเนี่ยไอ้ตู้นี้จริงๆมันมีฟังก์ชันนั้นเลยแบบโรลลงมาฉายโปรเจคเตอร์ได้อะไรอย่างงี้คิดว่าจะมีแต่ว่าก็ท้ายที่สุดมันก็คือไลฟ์สไตล์เขามันไม่ได้จะต้องเราดูหนังโรงนะการทำงานกับบ้านจริงๆก็ไม่ได้แบบไม่ได้ว่าจะต้องไอ้นี่ตลอดนะใช่ก็ไปดูหนังโรงก็อยากไปดูก็ไปดูไม่ได้ว่าจะต้องมีใช่ไปดูใช่กับถ้าดูบ้านนะครับก็ผมว่าก็ทีวีดูสตรีมมิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับสิ่งนั้นตลอดเวลานะครับอันนี้ยืนยันเลยเราไม่ได้แบบอย่างสมมติว่าเป็นสถานที่ก็ไม่ใช่ว่าที่บ้านจะต้องมีมุมที่เป็นแบบโต๊ะดาร์ฟเป็นอะไรแบบในละครในหนังมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะใช่มันไม่มีมันคืออันนี้ต้องแต่ถ้าในอนาคตเราอยากมีเดี๋ยวเราก็อาจจะแยกทำได้ครับอันนี้ถามไลท์ติ้งนิดนึงฮะเพราะว่านี่ก็เป็นเพื่อนเราทำมือเหมือนกันครับอัเทเลียATนะที่เห็นก็จะมีดาวไลท์ตามจุดสำคัญที่เป็นทางเดินมีโคมตรงจุดที่ใช้งานหลักๆมีแท็กไลท์นะครับอย่างส่วนดับเบิลรูปนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่ามีแค่แท็กไลท์แต่ก็บิดขึ้นลงใช่ครับคือเนื่องจากว่าตรงนี้มันฝ้าสูงเนาะไปติดดาวไลท์มันแมนเทนแนนซ์ไม่ได้ลำบากอีกทีนี้เนี่ยคือเขาก็นำเสนอว่าเห็นคุณโดมชอบแท็กไลท์นะก็มาแอพพลายกับตรงนี้ซึ่งแท็กไลท์นี่คือมันก็ปรับองศาปรับอะไรได้นี่เขาก็มาเซตติ้งให้คือส่วนหนึ่งก็คือฉายมาที่ส่วนฟังก์ชันการใช้งานตรงนี้กับอีกส่วนหนึ่งก็คือฉายขึ้นไปเพื่อที่จะเบลส์แสงลงมาสร้างบรรยากาศของห้องอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในความเป็นจริงก็ไม่ได้เปิดทุกวันนะครับเพราะจริงๆก็เปิดบางทีก็เปิดโคมหรือมันก็มีที่มันกระเด็นเบาๆมาจากไอ้ตรงส่วนไดนิ่งใช่ที่มันกระเด็นมาหรือทางเดินเงี้ยฮะก็นั่งดูหนังหรือนั่งอะไรกันอย่างเงี้ยครับมันก็เพียงพอแล้วคือผมชอบความลักชัวรี่ในบางครั้งนะแต่ว่าอย่าลืมว่าผมว่าเวลาเราไปรีสอร์ทหรือไปอะไรอะความลักชัวรี่นั้นมันแลกมากับการเมนเทนเนนซ์นะคือเราจ่ายตังค์ไปแล้วไงใช่ไหมเราไม่รู้ว่ามันมีกองทัพอะที่เขาดูแลสิ่งนี้อยู่อะไรเงี้ยอันนี้พอมันแค่ทำบ้านเนี่ยผมว่ามันก็มี2เหตุผลก็คือผมก็แค่คิดว่าในแง่ความชอบส่วนตัวผมไม่ได้ชอบความลักชัวรี่ที่มันตะโกนอะขนาดนั้นโดยส่วนตัวผมคือผมก็มีความลักชัวรี่มีนิยามของความลักชัวรี่ในแบบของผมว่านั่นเป็นประเด็นสำคัญกับประเด็นที่2ผมก็คิดในแง่ของการมีใช้ชีวิตจริงๆนะครับผมคิดว่าถ้ามันดูแลจัดการได้ครับแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงมันมากผมว่าแล้วก็ก็ไม่อยู่กันสมมติจะไปต่างประเทศกันเดือนนึงก็ไม่เป็นไรไปก็เหมาะกับสิ่งที่เราชอบแล้วก็ฐานะเราที่เราแอฟฟอร์ดได้อะไรเงี้ยครับผมว่าก็โอเคเราก็เลยต้องโทนดาวตัวดีไซน์ของอินทีเรียลงมาให้มันมีความเป็นจริงกับชีวิตเขามากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็รวมถึง lighting design ด้วย
โอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราก็จะเดินไปดูส่วนของห้องนอนกันต่อครับครับก็มาอยู่ในห้องนอนแล้วนะครับฟีลลิ่งของห้องนอนนี่ดีเลยนะมีของตกแต่งที่ก็แสดงความเป็นตัวตนนะฮะแต่เมื่อกี้ตอนเราเดินมาเนี่ยก็จะเป็นโถงทางเดินที่ยาวๆหน่อยแล้วก็เห็นว่าผ่านหลายห้องเลยให้เดี่ยวกับโดมเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามีห้องอะไรบ้างฮะก็ถ้าเดินผ่านเมื่อกี้ผ่านตรงคอร์ทยาร์ดใช่ไหมก็จะเป็นกำแพงหินอันนั้นเป็น transition เราแล้วก็เมื่อผ่านไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่2ห้องนะครับห้องของคุณแม่เนี่ยเขาก็จะเฟซไปที่คอร์ทยาร์ดด้านนึงได้ส่วนหลังบ้านใช่ส่วนของพ่อก็จะได้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เป็นฟังก์ชัน private ของเขาจากนั้นก็เดินผ่านมาเนี่ยก็จะเจอห้องนอนที่3แล้วก็เป็นสแปร์รูมทำเผื่อไว้ก่อนอะไรห้องพักแขกอะไรอย่างนี้ก็ไปทำงานซึ่งตอนนี้ก็เอาไว้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับโควิดก็กักตัวแยกกันได้ห้องโรคระบาดห้องโรคระบาดก็ตรงนั้นก็ใช้ประโยชน์ตรงนั้นได้แล้วก็เมื่อผ่านเข้ามานี่ก็จะเป็นห้อง master bathroom นะซึ่ง master bathroom ก็มีแบบพยายามแทรกสวนแทรกอะไรเข้ามาในห้องน้ำนะแล้วก็เป็นห้องแต่งตัว walk-in closet ตรงนี้แล้วก็เป็นห้องส่วนนอนตรงนี้ครับคือจริงๆปีกฝั่งนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นอีก1ตัว L นะใช่แล้วก็แนวนี้ก็คือมีห้องนอนแล้วก็มีห้องนอนหลักซึ่งเรียงกันมาเลยนะครับแล้วก็พอมาถึงส่วนพักผ่อนของห้องนอนหลักตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าเรากลับมาที่หน้าบ้านอีกฝั่งหนึ่งแล้วใช่คือมันจะมาจบตรงที่ต้นมะขามต้นนี้ที่เป็นต้นดั้งเดิมของที่ดินเนี่ยนะฮะแล้วก็เจอผนังหินตรงนี้ที่เราเห็นทีแรกใช่คือเดิมทีนี่เราก็คิดว่าจะเล่นกับต้นไม้ต้นมะขามตรงนี้ทำให้มันล้อมไปแต่พอเรามาเทสสเกลกันจริงๆแล้วมันรู้สึกว่ามันใหญ่จนข่มตัวบ้านมากเกินไปแล้วก็ข่มต้นไม้เกินไปนี่เราก็เลยถอนสเกลให้มันเล็กลงแล้วก็จำกัดอยู่แค่บริเวณหน้าห้องนอนแค่นี้เพื่อให้ต้นมะขามเนี่ยมันก็มีอิสระของมันอยู่ตรงนั้นแล้วด้วยตำแหน่งเนี่ยมันคือถ้าเราเดินผ่านคอริดอร์มาเนี่ยคือเราก็จะสามารถมองเห็นต้นไม้ต้นนี้อยู่มันก็เลยเป็นโพสิชันของห้องมาสเตอร์ตัวนี้ที่แบบเหมือนเป็นห้องประธานน่ะที่กลับมาสู่จุดเริ่มต้นของที่ดินอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มันก็เป็นมุมที่แบบได้คอร์เนอร์สวยเปิดได้2ฝั่งนึงก็เป็นฝั่งต้นมะขามแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือมองย้อนมาที่ตรงขอต้นหลิวนะแล้วก็เห็นตัวห้อง living room มันก็อยากจะให้มันคอนเนคชั่นกันคนนึงเพิ่งตื่นคนนึงเดินไปชงกาแฟมันรู้สึกว่ามันก็ยังเห็นกันอยู่เห็นกันได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณอารมณ์นั้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราลองออกมาดูบริเวณขอตรงนี้อย่างมุมนี้เห็นว่าโดมมีวางเก้าอี้อะไรไปด้วยนี่คือก็ออกมานั่งอะไรออกมานั่งครับก็นั่งอ่านหนังสือแล้วก็นั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับกำแพงหินผนังหินตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนนะ define space ให้ตรงนี้เป็น private court ใช่คือมันจะเงียบแต่เงียบจริงมากนะทางนี้เงียบครับอย่างไอตัวชุดที่นั่งตรงนี้เนี่ยตอนที่เรานั่งคุยกันแรกสุดเลยหน้าบ้านมันก็มีช่องที่พอจะมองมาเห็นแวมๆนิดนึงนะใช่ครับใช่คือถ้าเป็นการใช้บ้านจริงของสมาชิกในบ้านจริงก็อาจจะมีการเดินทะลุผ่านช่องนี้เข้ามาได้ใช่แล้วก็ถ้าให้พูดถึงการดีไซน์ในห้องนอนนิดนึงฮะของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เลือกมาอะไรแบบนี้ฮะจริงๆถ้าเป็นในแง่พื้นนะครับถ้าเป็นพาร์ทนั้นทั้งหมดพื้นมันจะเป็นเราเป็นกระเบื้องเหมือนหยาบๆหน่อยแต่พอตั้งแต่เข้าโซนนี้มาครับก็จะเป็นไม้อยากได้ให้มันเปลี่ยนมูดหน่อยให้มันรู้สึกโคซี่มากขึ้นกว่านี้อีกอะไรเงี้ยมีความวอร์มขึ้นใช่ครับอันนี้นี่คือเป็นไม้อะไรฮะก็เป็นพื้นไม้สักนี่แหละครับแต่ว่าเรามาวางปูขัดให้มันเป็นก้างปลาครับเฟอร์นิเจอร์เราก็ทำไว้หลวมๆก็คือโอเคเซตไว้ประมาณนึงให้พอรู้ฟังก์ชันแล้วที่เหลือคือเราก็ปล่อยให้เจ้าของเขาแบบไปสะสมไปขวนขวายหามาเองได้ตัวนี้มาได้ตัวนั้นมาอะไรเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็จะมั่วๆหน่อยนะไม่ได้แบบว่านี่มากเดี๋ยวเมื่อกี้ในห้องนั่งเล่นเราเห็นวัสดุแชร์ใช่ไหมอันนี้ก็อีมเราแชร์ป่ะใช่ตัวนี้ผมก็ชอบตัวนี้สบายนะสบายฮะ
ก็ถือว่าก็มีแซมมาแต่ก็จะมีของแบรนด์ไทยผสมด้วยใช่ครับใช่ตอนนี้เราก็มาอยู่มุมด้านหลังซึ่งเมื่อกี้ตอนที่มาถึงบ้านของโดมแล้วก็มาเดินหลังบ้านแล้วก็รู้สึกชอบมุมนี้ครับรู้สึกว่าเนี่ยต้นไม้เหมือนมันโค้งมามีความเป็นอุโมงค์หน่อยๆแล้วก็พอมองมามันเป็นอีกมุมนึงที่สวยดีแล้วมันก็เหมือนเห็นบ้านในแบบที่ข้างหน้ามันไม่ค่อยเห็นอะไรนะอันนี้เหมือนเรามาเห็นด้านหลังแล้วมันก็เปิดเผยตัวตนอีกแบบนึงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจอยากรู้ว่าเดี่ยวกับโดมมีดีไซน์ฟังก์ชันของคอร์ดด้านหลังตรงนี้ไว้ยังไงบ้างฮะคือหลังจากที่วางฟังก์ชันอะไรของตัวบ้านเสร็จเนี่ยทางเคกโดมก็ทำกันบ้านมาเลือกมูดแอนโทนอะไรมาคุยกันเนี่ยมันก็มีพาร์ทของส่วนของ exterior ที่มันน่าสนใจบางอันที่เขาเลือกมาซึ่งมันมีพาร์ทนึงที่เป็นแบบ sunken garden อะไรเงี้ยเราเป็นที่นั่งเป็นสเต็ปอะไรเงี้ยทีนี้เราก็มาดูว่ามันอาจจะ apply ไอเดียของลักษณะที่นั่งแบบนั้นเนี่ยกับคอร์ดตรงนี้ได้แล้วด้วยที่ว่าเขาก็เป็นแบบทำหนังทำอะไรมาเนี่ยตรงนี้ถ้าเราทำเป็นแบบ outdoor amphitheater นะเป็นสเต็ปลงมาแบบกึ่งนั่งเอกเนกได้เป็นสเต็ปได้แล้วกึ่งแลนด์สเคปอะไรอย่างเงี้ยคือเผื่อว่าใช้พื้นที่คอร์ดด้านหลังที่มันมีกิจกรรมที่หลากหลายเกิดขึ้นจัดสังสรรค์กับเพื่อนได้หรือว่าสมมติว่าพรีเมียร์หนังไว้ตัดต่อมาเสร็จ ฉายที่นี่ก่อนที่แรกก่อนที่ไปลงหนังดูกันเองสำหรับสมาชิกในบ้านหรือว่าแบบทีมงานที่แบบมาตัดต่อเนี่ยด้วยความโชคดีที่มันมีต้นมะขามฝั่งนี้อีกต้นหนึ่งที่มันต้นใหญ่นะฮะก็ทางแลนด์สเคปเขาก็ช่วยเราเพิ่มอีกต้นหนึ่งตรงนี้นะต้นจามจุรีนี่เพื่อที่จะเรียกว่าสร้างฟอร์มของตัวคานอปี้ของต้นไม้เนี่ยที่มันโอบล้อมพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็คือเราก็หวังว่าโอเคมันก็จะได้มีร่มเงาด้วยแล้วก็ใช้กิจกรรมได้หลายอย่างแต่ว่าอันนี้ในแง่การใช้งานจริงนี่ก็ต้องถามเจ้าของบ้านว่ายังไงสุดท้ายมุมนี้มาใช้บ่อยไหมฮะด้านหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็บ่อยประมาณนึงครับแต่แค่จริงๆเสริมพี่เดียวหน่อยว่าผมว่าอันนี้เรารอนะนี่ไงเรารอให้ต้นไม้ต้นเนี้ยมันน่าจะเข้าไปอีกสักหน่อยผมว่านะสมมติสัก2 ปีหรือ3 ปีตรงเนี้ยมันก็จะล่มก็ถามว่าวันนี้มันได้ถูกใช้แบบอย่างนั้นไหมผมว่ามันยังไม่ได้ถูกใช้หรอกผมว่าแต่ว่าไอ้สัก2-3 ปีผมว่าไม่แน่เพราะว่าเมื่อไอ้ความรู้สึกตรงเนี้ยเนาะไอ้ต้นไม้ที่เราวางไว้มันไปถึงจุดที่เรารู้สึกมันสามารถคลุมแอเรียตรงนี้ได้มันก็จะผมว่าพื้นที่นี้มันก็จะดูแบบตอนเย็นๆมันก็ทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนนี้มันก็เป็นเหมือนกับลูกเพื่อนมาก็วิ่งเล่นหรือไม่ก็นั่งกินข้าวกันเหมือนเดี๋ยวเอาโต๊ะมาตั้งอะไรเงี้ยฮะจริงๆอย่างนึงที่เมื่อกี้แอบเห็นก็คือพื้นที่หลังบ้านเองก็คุณพ่อคุณแม่เองก็ได้ประโยชน์ด้วยนะใช่เขาก็เดินทำสวนเดินดูอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็ถือว่ามันเป็นเราได้เห็นบริเวณว่าพื้นที่มันกว้างจริงๆถ้าสมมติว่าถามโดมในแง่ที่ว่าการเปลี่ยนแปลงพอย้ายจากการอยู่คอนโดในเอกมัยสเปซจำกัดอะไรเงี้ยพอมาอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นบ้านที่แบบโหเนื้อที่1 ไร่แล้วพอสร้างบ้านแล้วยังมีบริเวณโดยรอบอีกความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างฮะโหเปลี่ยนเลยฮะผมว่าความแตกต่างเลยที่มันได้รับจริงๆก็คือมันโล่งดีฮะครับอย่างอยู่คอนโดนี่มันเจอหน้ากันอย่างผมกับแฟนนี่มันเติมเจอนะอันนี้มันมีสเปซมั้งผมว่ามันมีมุมใครมุมมันแล้วมันก็มีทุกคนก็จะมีมุมของตัวเองนะแล้วก็มีพื้นที่แบบมีความไม่เสร็จบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราก็รอทำมันไปลุ้นมันไปอะไรเงี้ยผมว่าก็สนุกดีอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็ได้มีอะไรทำอะไรเงี้ยครับยังไงก็ไม่ได้ดูแลต้นไม้นี่ก็หมดเวลาแล้วอะไรเงี้ยเก็บใบไม้อะไรใช่ครับใช่ครับทีนี้ถามเดี่ยวในมุมเรื่องของการดีไซน์บ้างว่าบ้านหลังนี้แบบมีอะไรที่แบบว่าพอได้เวิร์กกับคุณโดมแล้วเราเฮ้ยมันมีแง่มุมบางอย่างหรืออย่างโดยปกติเวลาการออกแบบของเดี่ยวเองให้ความสำคัญกับเรื่องของอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็คือตอบโจทย์ทางเจ้าของบ้านแหละคือตอนที่เราทำเริ่มงานมันเริ่มมากับตอนที่เราเพิ่งเปิดออฟฟิศใหม่ๆด้วยนะมันมีโปรเจกต์บ้านมา2 หลังหนึ่งก็คือหลังนี้กับอีกหลังหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัดขนาดที่ดินพอๆกันขนาดฟังก์ชันห้องนอนใกล้เคียงกันณตอนนั้นที่เราจุดเริ่มต้นเราทำด้วยความไฟแรงนะคือเราก็อยากที่จะแบบ
ทดสอบแนวความคิดของตัวเองนะตอนนั้นว่าเฮ้ยถ้าบ้านแบบ requirement เดียวกันเลยแต่อยู่คนละ context อ่ะอยู่คนละสถานที่ตั้งอ่ะอันนึงอยู่กรุงเทพอันนึงอยู่ต่างจังหวัดผลลัพธ์จะเป็นยังไงวะณตอนนั้นที่คิดนะแล้วก็ทดลองทำไม่ใช่ทดลองทำหรอกมันทดลองไม่ได้นะมันก็คืองานจริงอ่ะก็ดีไซน์ผ่านกระบวนการทั้งสองงานไปคู่ขนานกันไปผลปรากฏว่าเมื่อทำไปแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าเราค่อยๆละลายอีโก้ตัวเองกลายเป็นว่าเราไม่ได้มาสนใจสิ่งที่แบบภาษาสถาปัตยกรรมที่แบบโอ้ต้องมีอย่างงู้นอย่างนี้เวอร์วังแต่ว่าเราความเป็นตัวตนเราลดลงไปเราลดอีโก้ของเราลงอ่ะแล้วเราหันมาสนใจโฟกัสที่ตัวผู้อยู่อาศัยจริงๆมากกว่าอะไรเงี้ยนั่นคือที่เราค้นพบนะในกระบวนการทำงานในงานที่เราเริ่มทำมาตรงเนี้ยจริงๆมันก็สำคัญที่สุดนะการที่เข้าถึงว่าความต้องการของคนอยู่บ้านจริงๆครับแต่มันก็คล้ายๆกับผมว่าคล้ายๆกับหนังเหมือนกันนะหมายถึงว่าแต่ละคนอย่างเราทำหนังเราก็มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าสุดท้ายแล้วมันก็มันมีตัวตนของพี่เดี่ยวแหละมันคงไม่ได้เป็นหมายถึงว่าบ้านนี้เป็นตัวตนของผมอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นตัวตนที่มันเหมือนจูนกันผ่านอารมณ์ตรงกลางมากกว่าว่ามันเป็นการคุยกันแล้วมันเหมือนมันแมทกันในเชิงของแอสเธติกเหมือนกันไหมวะนี่ผมว่ามันก็เป็นความโชคดีของผมนะที่พอได้รู้จักคุณโดอะแล้วแบบเวลาฟังคุยคอมเมนต์คุยอะไรอะแล้วเขามีความ honest นะมีความจริงใจกับคอมเมนต์น่ะคือเขาไม่ให้แบบโอ๊ยอะไรใส่ด่าอะไรเงี้ยเขาคริติกเพราะว่านี่คือคอมเมนต์ที่เขา honest แล้วเขาพูดตรงไปตรงมาซึ่งมันก็แปลออกมาเป็นภาษาทางสถาปัตยกรรมในที่สุดอะไรอย่างเงี้ย